ไหนเรียกสิเขาจะมาไหม เมียวเมียวเมียว เขาไปนอนเล่นตรงนั้นแล้วอ่ะ แม่เราเปิดประตูกัน หนูออกไปหาเขาเลยแต่อย่าให้เขาเข้ามาในบ้านนะคะโอเคหนูออกไป น้องด้วยเพราะว่าหนู อ้าวเขาไปแล้วอ่ะเขาหนีไปแล้วเขากลัวมั้งตกใจเป็นไงคะเหมียวน่ารักไหมขนมันนุ่มไหมคะจะตั้งชื่อให้ว่าอะไรดี คุกกี้ คุกกี้เหรอ แล้วก็ขนมหวาน โอ้ สาม 3 ตัวเหรอ ใช่ ชื่ออะไรบ้างคะ คุกกี้มินนี่ช็อกโกแลต ไปไหนคะจะไปไหนคะ ไป จะ หา ออก แม่ ไปเหรอคะแมวไม่อยู่แล้วอะค่ะ ไม่ก็เดินไปอ่ะ เดินไปไหนอะ ก็เดินไปเจอแมวแล้ว แมวอะ